เดี๋ยวเราไปเดินชมด้านในกันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับบ้านหลังนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับห้องโถง1ห้องนะครับมีครัวนะครับเป็นมินิครัวแล้วก็มีห้องน้ำนะครับในส่วนห้องนอนห้องนี้จะถูกดีไซน์ออกมาเป็นใหญ่พิเศษนะครับภายในนะครับก็เป็นฝ้าไม้นะครับเป็นระแนงไม้ทั้งหมดนะครับซึ่งบ้านตัวนี้ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองนะครับเพราะนั้นมั่นใจได้ว่าได้ตรงตามสเปคที่ต้องการนะครับเป็นคำถามว่าแล้วน็อกดาวน์เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ1ต้องบอกก่อนด้วยความที่ว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์กึ่งประกอบนะครับก็จะมีเขาเรียกขนาดนะฮะที่ค่อนข้างฟิกนิดนึงนะครับแต่เราสามารถดีไซน์ออกมาแบ่งส่วนออกเป็นห้องต่างๆได้นะฮะตามสไตล์ของลูกค้าแต่ละคนนะครับซึ่งอย่างหลังเนี้ยก็มีโซนหน้าอย่างที่เราเดินเข้ามาตอนแรกนะครับเป็นจุดนั่งเล่นนะครับแล้วก็มีศาลาด้านหน้าอีก1หลังนะครับพอเดินมาปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงนะครับส่วนกลางนะครับแล้วก็เป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำตามลำดับนะครับส่วนห้องนอนจะอยู่ด้านในนะครับหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือหน้าต่างนะครับถูกออกแบบเป็นบานสไลด์ทั้งหมดนะฮะเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะครับถามว่าในกรณีที่ต้องการห้องเพิ่มนะครับเราก็สามารถขยายตัวบ้านออกไปได้อีกตัวนี้เป็นแฝดคู่นะฮะอาจจะเป็นแฝด3แฝด4ได้นะฮะซึ่งตามที่ลูกค้าต้องการอันเนี้ยอย่างหลักๆเลยเราต้องตอบโจทย์ก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับต้องการแบบไหนแล้วค่อยคุยกันถึงรายละเอียดนะครับสามารถเพิ่มเติมได้นะครับอย่างบ้านน็อกดาวน์ของเลยคุณย่านะครับเราก็จะมีไซส์เล็กสุดเนี่ยตั้งแต่ 200,000 กว่าบาทนะครับไปจนถึงหลักล้านซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับว่าต้องการขนาดไหนไซส์แบบไหนและพิเศษแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะครับอย่างหลักๆเนี่ยตัวไม้เนี่ยเราเป็นงานไม้เก่า 90% นะครับก็โดยมากเนี่ยจะเป็นการรื้อบ้านเก่ามาทำนะครับโดยมากพวกโครงสร้างหลักก็จะเป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับตัวบ้านเนี่ยมันความแข็งแรงมันขนาดไหนสำหรับตัวบ้านคือมันขึ้นชื่อว่าบ้านน็อกดาวน์นะครับมันสามารถขนย้ายและประกอบได้นะครับซึ่งหลังเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยจะเขาเรียกว่ามีการประกอบอย่างชุดคานนะฮะลอดต่างๆเนี่ยเป็นชุดใครชุดมันนะครับแล้วถึงจะมาประกบและเข้าประกอบด้วยน็อตอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงเนี่ยรับรองได้ว่าได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ1หากการขนย้ายนะครับถ้ามันไม่แข็งแรงเนี่ยมันไม่สามารถเดินทางได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องคำนึงเรื่องหลักคือความแข็งแรงนะครับแล้วก็อายุการใช้งานนะครับสำหรับอายุการใช้งานนะครับไม่แตกต่างกับบ้านปูนหรือบ้านไม้ทั่วไปครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันจะมีการเรียกการบำรุงรักษาการเป็นแทนแนนมันก็คือการทำสีนะครับซึ่งในตัวไม้เนี่ยเป็นงานไม้เก่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาคือการทำสีนะครับสำหรับบ้านไม้ถ้าเรามีการทำสีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ปล่อยให้สีขาดเลยบ้านก็จะอยู่คงทนนะฮะและอยู่กับเราไปตลอดนะครับสอบถามนิดนึงครับถ้าบ้านของเรือนคุณย่าเนี่ยครับมันมีสไตล์กี่แบบบ้างเลยตอนนี้หลักๆนะฮะเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มเลยนะครับก็คือบ้านทรงไทยนะฮะก็จะหรือเป็นบ้านไม้เลยนะเรียกบ้านทรงไทยนะไทยประยุกต์ส่วนอีกแบบนึงก็คือเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็จะเป็นบ้านทรงเขาเรียกทรงสไตล์ใหม่ทรงโมเดิร์นเลยนะครับซึ่งเป็นลักษณะโครงเหล็กโครงสร้างวัสดุเทียมไม้นะครับซึ่งเราได้ออกแบบมาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอีกกลุ่มหนึ่งครับผมแล้วจุดเด่นของเรือนคุณย่านะครับคืออะไรที่ต่างจากคนอื่นครับอย่างบ้านเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับมันอย่างลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายในการเลือกใช้งาน
เพราะฉะนั้นเราก็จึงทำให้มีรูปแบบที่มากและตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับอย่างเช่นอย่างตัวสไตล์ใหม่ที่เป็นโมเดิร์นนะครับซึ่งตัวบ้านเนี่ยออกแบบมาสำหรับให้รถวีลแชร์หรือผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องนอนจนไปถึงห้องครัวก็ตามนะครับส่วนบ้านทรงไทยประยุกต์ที่มีทรงสูงเนี่ยมาถูกออกแบบมาให้สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2ชั้นจะสังเกตว่ามีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับชั้นล่างเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้สามารถไปสร้างเพิ่มเติมต่อเติมเป็นห้องเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะไปเลือกใช้แบบไหนนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเคสพิเศษจริงๆนะคะเพราะว่าพี่อ๋อให้ความรู้สึกว่าเราต้องอินเทรนด์หน่อย ใช่ นะคะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกน่าจะทั่วโลกนะเพราะมาดูทั่วโลกใช่ไหมยังไม่เคยเจออะไรที่เป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักคำว่าบ้านน็อกดาวน์ บ้านคุณเวลาพูดบ้านน็อกดาวน์เนี่ยคุณได้คิดถึงบ้านไม้บ้านทรงไทยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วบ้านน็อกดาวน์คืออะไร บ้านน็อกดาวน์ก็คือบ้านที่สามารถสร้างเร็วสร้างไวคุมงบได้ไม่บานปลาย ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องช่าง จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าบ้านน็อกดาวน์จริงๆแล้วเนี่ยที่เมืองนอกเกิดก่อนประเทศไทยนะคะแต่พอเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยคนจะนึกถึงบ้านทรงไทย บ้านไม้ ดู ที่แบบเป็น เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่นะคะก็คือต้องบอกว่าแล้วนี่เรามาปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ ใช่ ก็ต้องบอกว่าพี่อ๋อด้วยความที่เราอยากดูฮวงจุ้ยนะคะเวลาเราสร้างบ้านปกติเนี่ยเราก็จะมองว่าโอเคดูฮวงจุ้ยได้ แต่พอเป็นบ้านน็อกดาวน์ก็ไม่มีใครคิดจะดูนะคะ ทีนี้ต้องถามว่าเขามีบ้านน็อกดาวน์หลายแบบ ค่ะ มีแบบไหนบ้าง มีแบบบ้านเก่าๆโบราณเป็นบ้านไม้อย่างเดียวเหรอ ในอดีตที่เราทำมาประมาณ6-7 ปีแล้วใช่ไหม ใช่ครับ 6-7 ปีเนี่ยเราทำเป็นแบบบ้านไม้ โบ ทง ราณ ไท โบราณ ย ใช่โบราณ คือในการเริ่มแรกเนี่ย ใช่เริ่มแรกของเรา บ้านเราก็คือมันมีไม้เยอะใช่ไหมสมัยก่อน เราสามารถไปรื้อบ้านเก่ามาทำบ้านใหม่นะฮะก็แต่ปัจจุบันเนี้ยไม้ลดลงนะครับและความนิยมก็เปลี่ยนไป ครับ ก็เราก็เลยให้อารมณ์ว่าทำยังไงถึงจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ เออ นะฮะและทำยังไงเขาอยู่แล้วถึงเขาจะมีความสุขขึ้น อืม เราก็มองมุมว่าบ้านต้องดีเขาด้วย ใช่ มันก็เลยเป็นโจทย์ที่เพิ่มขึ้น นะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือด้วยความที่เรากำลังจะเข้าสู่ยุคของคนชรา ใช่ นะคะแล้วก็เหตุก็คือพี่อ๋อเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้ ก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าแก่ๆจริง ๆ บ้านหลังใหญ่โตแค่ไหนสุดท้ายเราจะอยากได้บ้านหลังเล็ก ใช่ ๆ ที่ แล้ เรา วมัน สา จะ มารถ ดูแลตัวเอง ไปได้ทุกที่ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีคนอื่น ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่มาดูแลเราอะค่ะ ค่ะ เขาก็จะดูแลเราได้สะดวกขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เราก็เลยมีแบบบ้านออกมา ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะอินเสิร์ตให้ดูนะคะ ค่ะ แต่เราก็ต้องบอกก่อนว่า เวลาเรามีแบบบ้านขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ยที่ทำไว้เนี่ยก็ทำไว้2แบบ 2 แบบค่ะ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบ2ห้องนอนกับ1ห้องนอน ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าราคาต้องพูดว่าราคาก็ไม่ใช่ว่าต้องเท่านี้นะ เพราะแล้วแต่วัสดุ เพราะอย่างที่บอกอย่างที่พี่เปิ้ลเขาพูดไปตอนแรกนะคะว่าบ้านน็อกดาวน์ในความหมายของเขาคือ 1. คุมงบได้ 2. เลือกวัสดุได้ 3. ขึ้นอยู่คือมันเหมือนกับการเราซื้ออะไรสักอย่างหนึงแล้วเราสามารถคัสตอมได้หมดเลย ใช่ ใช่ค่ะ นะคะก็คือต้องบอกว่าเขาใช้วิธีปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการยกตัวอย่างเช่นอย่างหลังเนี้ย ค่ะ ถ้าดูตามแบบแล้วต้องบอกว่าเป็นบ้าน2ห้องนอนนะคะ แต่ตามแบบเนี้ยเป็นฮวงจุ้ยของคนที่ทำงานประจ ค่ะ ำก็คือตื่นเช้ากับบ้านเย็นนะคะ คือเหมือนกับมีบ้านเอาไว้พักผ่อนเอาไว้นอนอย่าง ใช่ เดียวไม่ ก็ ได้ คื ทำงาน อ ในบ้าน นี่คือแบบบ้านสำหรับอันนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเกิดไม่ได้ทำอาชีพนี้ มันก็ปรับเปลี่ยนได้อีก แล้วก็ปรับเปลี่ยนเลเยอร์ในขณะอย่างเช่น อันนี้ห้องนอนอาจจะอยู่ด้านหน้า ใช่ พอคุณมาคุยกับเราเนี่ยพี่ทำอาชีพนี้นะเราก็ต้องมาดูแล้วว่า ดูให้ ห้องนอนยังไงที่จะเหมาะกับคุณ เพราะว่า ใช่ แต่ละคนทำอาชีพต่างกันไงแต่ทุกคนอยากได้คือบ้านที่สงบสุขบ้านที่อยู่สบาย ใช่บ้านที่อยู่แล้วไม่ลำบาก อืม มีเงินใช้ไม่ป่วย มีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าบ้านที่ไม่ป่วยเนี่ยไม่ป่วยเมื่อไม่ถึงการนะ ใช่ ถ้ามันถึงการของคุณใครก็ช่วยไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องพูดไปก่อน เพียงแต่ว่าพอคุณอยู่ในบ้านหลังเนี้ยฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาทำไว้อะมันเพื่อการที่ช่วยเหลือคนที่สูงอายุหรือคนป่วยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้ามีคนมาซื้อ อืม ค่ะ หมายความว่าทั้งสองคนจะดูแบบบ้านดูฮวงจุ้ย
ใช่ แล้วก็ดูสีให้ด้วย ใช่ครับ เราก็คือจะปรับเปลี่ยนได้หมด แล้วถามหน่อยว่าเปลี่ยนหมายถึงว่าถ้าแบบงบน้อยอ่ะเปลี่ยนวัสดุได้ปะ ได้ครับก็คือต้องถามก่อนว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรนะ อืม มีงบประมาณเท่าไหร่ อืม ใช้ประโยชน์แบบไหน อืม เพราะบ้านอันเนี้ยมันสำหรับเพื่อคุณ อ่า เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อคุณเลย เออ นะก็คือต้องมาคุยกัน แล้วปกติแล้วใช้เวลาสร้างหลังหนึ่งกี่เดือน หลังนึงเหรอครับ จริงๆอยู่ประมาณ25-30 วัน แค่นั้นอะ ไม่1 เดือนในการสร้างแต่คิวในการสร้าง อันคิวอีกเรื่องนะแต่อันนี้ ไม่ คื ใช่ อระยะ ไม่ การ ใช่ ส ย ร้าง กหูปุ๊บแล้วอีกเดือนหนึ่งได้บ้านนะคะ อาจจะต้องรอคิวนิดนึง เขาพีคหน่อยของคนนี้ ใช่ ส่วนการติดตั้งก็วันถึง2 วันก็เสร็จแล้วครับ แล้วอันนี้ล่ะปกติเวลาเราสร้างบ้านอ่ะ แพงมาก ใช่งบ คือ ปาร าก ด้วย ฐานต้องตอกเสาต้องนู่นนั่นอันนี้ต้องทำไหม หนึ่งนะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเราต้องดูหน้างานก่อนนะครับ ว่าพื้นที่หนึ่งดินเก่าไหมถมใหม่ไหมพื้นที่เป็นยังไงเป็นนาเป็นโลมเป็นอะไรถมใหม่หรือดินเดิมนะครับถึงจะตอบได้ เพราะว่าในการจัดการรากฐานเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่เลย งั้นถามหน่อย สมมุติว่ารากฐานโอเคละสร้างแล้ว10 ปีพังหรือเปล่า ที่ทำมายังไม่เคยนะครับ สูง เพราะว่า สุ ยั ด งแข็งแรง บ้านอย่างเงี้ยมันอยู่ได้กี่ปี จริงๆแล้วต้อง มันอยู่ได้เหมือนบ้านอย่างนี้ปะ คือต้องบอกเลยมันเหมือนบ้านทั่วไปเลย มันมีการบำรุงรักษาเหมือนกัน อย่างเอางี้ถ้าพูดในเชิงบ้านไม้ บ้านไม้ก็ทาสี นะ ใช่ บ้านปูนก็ต้องทาสีเหมือนกัน ถูก ถูกไหมครับ ถูก บ้านเหล็กก็ต้องทาสีเหล็ก เป็นเรื่องธรรมชาติถ้าเราบำรุงหรือ พูด ไม่ ง่ายๆคือต้องดูแล ถูกต้ มั อง นก็ ค คื รั อบ มันไม่ใช่ต่อให้คุณจะมองว่าเอ้ยมันเป็นบ้านน็อกดาวน์ยกไปตั้ง แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยตามเวรตามกรรมไม่ได้ ไม่ได้ มัน ครับ ให้คุณคิดว่ามันเป็นบ้านหลังนึงแล้วคุณก็ต้องมีการแมนเทนแนนเพื่อ ไม่ จะให้ แต่ มัน ว่า อยู่ เข้าใจ ได้ยาว ว่าความคิดของคนอ่ะบ้านหลังหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นบ้านที่สร้างอ่ะเขาก็จะมีความรู้สึกมันคงทนถาวร อืม บ้านน็อกดาวน์อ่ะคนส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้สึก แป๊บ ว่า เดียว แม่งพังง่ายอะไรอย่างเงี้ยจริงปะ ไม่จริงครับ แต่ว่าแค่มันสามารถยกไปได้ คุณ ใช่แค่ อย่าลืมนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยคนอยู่บ้านไม้กัน อืม ตายไปรุ่นหนึงแล้วยังอยู่เลย อ่ะ ถูกไหมครับ จง อีเพิ่งจะสังเกตนะบ้านบางหลังเนี่ยอยู่มา2 รุ่นแล้วบ้านไม้เนี่ย อืม เพิ่งรื้อทิ้ง ถามว่าทำไมถึงพัง เพราะคนรื้อ ไม่ใช่ไม่เคยทาสีเลย อยู่มา 30-40 ปี มันไม่ได้แมนเทนแนน ใช่ฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันต้องพัง แต่เดี๋ยวต้องบอกว่าพี่ออกกรี๊ดมากนะพอรู้ราคาเท่าไหร่ 650,000 650,000นะคะได้บ้านสองหลังนี้นะหลังละ650,000แต่เป็นแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้เวลาสร้าง1 เดือนอย่างที่บอก ใช่ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าสร้างไปเสร็จแล้วล่ะ แล้วมีปัญหาติดต่อได้ปะ ติดต่อได้ค่ะ หรือทิ้งเลย ไม่คือเรามีบริการมีทีมเซอร์วิสอยู่แล้ว ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคือเราทำธุรกิจนี้มานานนะครับ เราก็มีทีมช่างมีทีมงานเซอร์วิสพร้อมนะครับ ก็คือถ้ามีปัญหา ยัง ก็โทรเรียก เอางี้ดีกว่า ถ้าเราอยู่ไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมันสีมันซีดแล้วอ่ะโทรมาที่ร้านนะทำเองไม่ได้บอกนะเรามีช่างเรียบร้อย แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ อยู่ไปแล้วแบบเฮ้ยชอบว่ะอยากขยายทำได้ปะ ทำได้ครับ ได้ แล้วอย่าลืม เหรอ ว่าเราเป็นสไตล์น็อกดาวน์นะ เราสามารถไปประกอบเพิ่มได้ ไปกรอบเพิ่มได้ วันนี้อยากได้ห้องเพิ่มต่อทางซ้ายไหมต่อทางขวาไหมแต่ เหมือน ต้อ เล่ ง น ดู เกมเลยเนาะ ต้องดูให้ถูกหลักนะ เหมือนจิ๊กซ ให้ อ ดู ว์ ให้ เล ถู ย กหลั วะ กนะให้ดูให้ถูกหลักด้วย ต่อไงแล้วไม่เสี มาย บ้านกูก่อนเลย ไม่เพราะว่าวันนั้นอะที่วันนั้นอะกันไปเจอที่ใครที่ไปงาน12ก็จะรู้ว่าเรามีแนะนำทุกคน มันก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขามาเขาบอกว่าเนี่ยหน้าบ้านที่ส่วนมากบ้านคนไทยอะค่ะก็น่าจะเป็นสนามหญ้า ใช่ ไหม แล้วว่า ให้เด็กๆอะไรเงี้ย ใช่ แล้วบ้านอยู่ด้านหลังเขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะใช้พื้นที่เท่าไหร่ใช้พื้นที่เท่าไหร่คะ บ้าน1 หลังใช้พื้นที่เท่าไหร่กี่ตารางเมตร ตอนล่าสุดมีประมาณ40 กว่าตารางครับ40 กว่าตาราง ทีนี้พอเขาคุยกันรายละเอียดกัน กูได้หลายหลังเลยนะเนี่ย ใช่ไม่แล้วเขาก็ เป็นรีสอร์ทเลยเหรอ แล้วเขาก็โทรเขาก็คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยหน้าบ้านพี่อ่ะมันมีสนามคือหมู่บ้านทุกคนรู้กันนะหน้าทุกคนจะมีสนามแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าดีว่ะตอนนี้พ่อพี่ก็แบบสูงอายุแล้ว แล้วก็เขาก็เห็นแบบบ้านเขาก็ถูกใจ เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องนั่งรถเข็นนะคือ ทุกคนนะลองคิดสภาพถ้าสมมติว่าคนอาจจะยังคิดไม่ออกว่ามันสำคัญตรงไหนหรือว่ามันว้าวยังไง คือถ้าคนดูแบบยังหนุ่มยังแน่นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแล้วไงวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าคุณเคยประสบอุบัติเหตุ หรือว่าคุณเคยนั่งรถเข็นดูเนี่ย ขอบอก คุณจะรู้เลยว่า ทรมาน ขึ้นบันไดหรือว่าเดินอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถเดินได้ โอ้ย มัน ท ลำ ร บาก มานมาม าก ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยพอพิการเนี่ยพี่อ๋อเดินไม่ได้เนี่ย บอกได้เลยว่ามันคือมันรกอ่ะเพราะเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องให้คน ไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองนะคะ ต้องพึ่งพาคนอื่น ใช่ ทีนี้อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ราคาเท่านี้
เอามาคุยกันมีงบมีอะไรก็มาคุยกันได้ ใช่ อย่างหนึ่งที่พี่อ๋อกล้าพูดก็คือเราไม่สร้างบ้านแบบสัวๆคือสักแต่สร้างเราไม่ทำแล้วเอามาเนี่ยเราจะดูฮวงจุ้ยให้ดูสีบ้านให้นะคะ ดังนั้นถ้ามาเนี่ยก็ต้องขอข้อมูลด้วยเนาะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่สักแต่ว่ามาถึงแล้วก็บอกว่าจะเอาหลังหนึ่ง ไม่ได้นะคะแล้วถ้าบางคนเนี่ยถ้ามีงบเกิน บอกว่าไม่เอาวัสดุนี้อยากได้แข็งแรงกว่านี้ อยากได้สวยกว่านี้เติมได้ จัดให้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีออปชันให้เลือกนะคะก็คือไอ้ราคาที่เราบอกเนี่ยคือตัวบ้าน แต่ว่าข้างในที่เขาออกแบบมาเนี่ยเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ ด้วยเหรอ ใช่แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เจ๋งว่ะ คุณสามารถเหมือนแคตตาล็อกเลยนะจะจิ้มอะไรใส่ดี ยกตัวอย่างนะมาอินเสิร์ตนะมาอิน อ เสิ ย่าง ร์ต เช่นแบบเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยค่ะ มันก็สามารถพับเก็บได้ คือมันฟิลเหมือนกับ เหมือนญี่ปุ่นเลยเนี่ย เหมือนกับมูจิอะไรอย่างเงี้ยความมินิมอลอะไรเงี้ยคือแบบใช้พื้นที่น้อยเก็บได้ คืออย่างที่บอกคือเราออกแบบมาสำหรับรถเข็น สมมุติถ้าคุณนั่งรถเข็นแล้วของบ้านคุณเนี่ยของเต็มเลย รถมันก็ไป คุณ ไม่ ก็ ได้ เข็นไม่ได้ เออ แต่ถ้าคุณเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบจะใช้งานก็ดึงออกมา พอเสร็จแล้วก็เก็บกลับรถจะได้เข็นได้สบายจะได้โฟล์ อันนี้คือทำสามารถเป็นออปชันเลือกได้ด้วย ใช่ครับใช่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับบ้านพวกนี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะเพราะว่าหนึ่งด้วยพื้นที่ที่จำกัด ค่ะ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ของทุกส่วนบ้านได้อย่างเต็ม สู ที่ งสุดเลย ครับ หมายความว่า flexible ทั้งหมด ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นโต๊ะเป็น ทำให้สิอย่าง เคา บอ น์ ก เตอ ว่า ร์ 650,000หลังเนี้ยอยู่ๆเขาบอกว่าเขามีงบเพิ่ม แต่เขาอยากได้เนื้อที่ใหญ่กว่านี้ ก็ทำได้ เอาบ้านเก็บไว้ได้ไหม ได้ คืออย่างที่บอกคืออันนี้มันเหมือนกับการคัสตอมอ่ะ อ่ะ คือ อยู่ที่อันที่อยากรู้ ติดแอร์ท่อน้ำไม่รั่วไม่แตก การ ท่ จั อบ ปลา นะค กั รับ นนะปกติมัน ถามเผื่ออยากรู้ ก็เหมือนใช้งานเหมือนบ้านปกติเลยครับ เพราะว่าห้องน้ำอ่ะถึงแม้จะมองว่าเป็นน็อกดาวน์แต่ว่าการใช้งานไม่ได้แตกต่างจากบ้านเลย คือทุกอย่างเหมือนบ้าน คือมันคือบ้าน อ่ะ โอเค คือมันคือบ้านเลย แต่คำว่าน็อกดาวน์แปลว่ามันประกอบเร็ว มันไม่ สร้าง ใช่ เร็ว เหมือนในนี่ใช่ไหมตู้คอนเทนเนอร์มาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ครับ ต่าง มัน กันมาก มันจะต่างกันมาก เพราะว่าเราจะไม่บอกนะว่าข้อเสียของเขาคืออะไรนะ แต่ว่าคือด้วยลักษณะพื้นที่และโครงสร้างมันต่างกันสิ้นเชิงอยู่แล้ว รู้ไหมเราเจออันนี้เลยคือบ้านสำเร็จรูปปัจจุบันเป็นหมู่บ้านเลยนะ เข้าไปปุ๊บพอเราบอกว่าเราจะเจาะผนังเจาะไม่ได้ ใช่ เพราะตอนเนี้ยวิธีการสร้างของหมู่บ้านก็จะเป็นลักษณะเจาะไม่ได้ ติดไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ทุบผนังก็ไม่ได้ ต้องบอกเลยฮะอย่างลูกค้าเนี่ยมีการฟิตมาเรื่องตำแหน่งของปลั๊กต่างๆ ใช้งานเนี่ยมันก็ต้องตำแหน่งที่เขาถนัดถูกไหมฮะ อ่า ว่าเขาจะหลบไปมุมไหนแบบไหนเนี่ยก็ได้ คือต้องคุยรายละเอียดคือมันต้องลงรายละเอียดกันนะครับ คือหลาย ๆ คนที่อาจจะเป็นตัวเลือกในการซื้อบ้านส่วนมากก็จะเป็นคุณลูกที่จะซื้อให้พ่อแม่หรือว่ามีคนป่วยในบ้านนะคะ มันก็อย่างที่บอกคือพวกเราเลือกวัสดุทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าสมมติว่าเห็นแบบเนี่ยก็คือเขาออกมาให้เป็น user friendly เรารู้ใช่ป่ะว่าตอนนี้ในยุโรปอะหลาย ๆ ที่อะเด็กวัยรุ่นอะเริ่มไม่อยากอยู่บ้าน เขาจะมีรถบ้าน ใช่ พวกเขาก็ทำรถบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ผูกพ่วงกับรถยนต์ หรือซื้อรถตู้มาแล้วก็ทำไปในรถตู้เลยนะคะ อันเนี้ยก็คือสองคนนี้ก็ทำเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันจะตอบโจทย์ของ ไลฟ์สไตล์ของคนในอนาคต ในอนาคต เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะในยุโรปตอนเนี้ยเด็กๆก็ไม่คิดจะซื้อที่กันแล้ว เพราะ เขา ว่า จะใช้วิธีไปเสียบปลั๊กที่อื่นแทน ใช่เขาก็ขับไปแล้วก็ไปดูว่าเขาให้จอดที่ไหนได้บ้าง ใช่ อันเนี้ยนะคะก็คือสมัยก่อนเขาเรียกว่าคาราแวนถ้าเป็นของอเมริกาหรือว่ายุโรปนะคะ แต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้ามา เพิ่งจะเริ่มรู้จักกันอย่างแพร่หลาย ใช่ แล้วก็หลายๆคน ถ้าบอกว่าทำรถบ้าน และไอ้พวกรถที่ขายข้าวอะรถเคยเห็นรถป้าที่ก็แบบว่าไปทำ คุ ผู้ ณ ชา ถามว่าเรา จะเอาอะไร อยากได้อะไรนะเอาไปทำอะไร อยากได้เรื่องที่อยู่อาศัยหรือเครื่องมือทำมาหากินคะ ใช่เขาบอกว่า one stop service นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฟู้ดทรัคหรืออะไรดูช่วยให้ด้วยป่ะ เอาแน่นอนเทียบ เน่ อันนั้นเราชัดเจนต้องคุยกันนะ ไม่ใช่ ต้องคุยกัน เดี๋วนะค่าตัวกูเท่าไหร่ ต้องถามแบบนี้ก่อนคือแบบว่ากูไม่ได้อะไรด้วยเลย โดนใช้งาน โดนใช้งาน ก็ต้องบอกว่าเราดูฮวงจุ้ยให้หมดนะคะ ดูสีให้ด้วย ถ้าสมมติว่าคุณเป็นฟู้ดทรัคหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่บ้านแล้วดูสียังไง เราดูสีให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะบอกว่าเราจะทำร้านของคุณเนี่ยก็คือเราดูทุกอย่างให้ ดูตำแหน่งด้วยบางคนเขาก็จะมองว่าเขาเอาสะดวกไงแต่ของเราไม่ใช่คือถ้าสมมติว่าเอาตำแหน่งสมมติขายเป็นอาหารตามสั่งแบบรถฟู้ดทรัคเนี้ยตำแหน่งที่ผักเนี้ยอาจจะอยู่ตำแหน่งผิดที่ก็ได้ ใช่ จะไม่รู้นะ เรา คะ ก็จะมีการดูฮวงจุ้ยให้ด้วยว่าทำยังไงให้ขายดีอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะ
ขายได้เยอะแล้ว เอา ก็ ไว้ อาหารประเภทไหน เอาไว้ทุกคนสนใจเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกใน EP ฮวงจุ้ยฟู้ดทรัค อยากจะบอกด้วยว่าอันนี้ถามเป็น เป็นความรู้ให้ทุกคน สำหรับOCU ไม่ใช่ความ อ๋อ รู้ เหรอ ละ อ่ะ ขอเฟเวอร์แล้ว ถ้าบอกว่าเป็นOCU มา หรือออท็อกเซนมาลดให้ปะ ลดให้ ล ค่ะ ดให้ นี่มีลดให้ด้วย แน่นอน อันนี้หลังไมค์มาเลย แล้ว แล้วก็จะมีแบบอ๋อพี่อะไรอย่าง หนู งี้ เป็นลูกศิษย์ค่ะอะไรอย่าง ไม่ เงี้ ทุก ย คนก็แบบแคปหน้าจอที่แบบทุกคนดู YouTube อะไรเป็น ก็ได้ เป็นสิทธิ์น้องมาอย่างเงี้ยหร เป็นสิทธิ์น้องมาลดให้หน่อยอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ได้ส่วนลดก็อาจจะได้เป็นของแถม ใช่เป็นออปชั่นเสริมได้ นะคะแล้วก็ยืนยันได้อย่างหนึ่งอันนี้พี่การันตีให้ก็คือเราไม่คดไม่โกงไม่เราจริงใจเราบอกจริงอะไรดีไม่ดีเราเนาะเราไม่สามารถโกหกได้อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะพูดความจริงว่าอันนี้ไม่ดีนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้จะอยู่ได้แค่นี้นะคะ เราจะไม่ได้อยากได้เงินคุณจนถึงขนาดที่ว่า ทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการต่อให้มันไม่ดีกับคุณก็ คือ ตาม ตอแหลแล้วถึงเวลาไม่ได้ของจริงก็ไม่ว่า แต่ว่าโทรมาก็อาจจะต้องรับความจริงนิดนึงนะคะว่าคิวนานแค่ไหนอะไรอย่างงี้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะฝีมือแล้วทำมานานไหนลองบอกสิตอนนี้คิวถึงไหน มิถุนา ไปถึงมิถุนายนแล้วเหรอแม่เช้า ตอนนี้คือยังไม่ได้รับปิดรับนะ เอาจริงเหรอ บอกว่าจะเป็นเดือน ช่วง ใช่ ไม่เพราะว่าคืออย่างบางเจ้าเขาก็แบบรับสุดท้ายส่งมอบงานไม่ทัน แต่ที่นี่คือเขาต้องแบบไม่ได้นะเราต้องตามลูกค้าเรานะลูกค้าก็ต้องตามนะ แล้วถ้ากูสั่งกูจะได้เมื่อไหร่วะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคุยกันครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่อ๋อถามอันนี้ถามก่อนจะจบนะ ค่ะ สมมุติพี่อ๋อไปได้เฟอร์นิเจอร์ที่อยากได้ที่ญี่ปุ่นหรือยุโรปเอามาเนี่ยสามารถเอามาคุยได้แล้วก็ทำให้ได้ด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าพี่อ๋อได้แบบมา อ๋อได้ครับได้ แล้วพูดคุยง่ายคือเขาเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะคะ ยังไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยถ้ามาปรึกษาแล้วเดี๋ยวต้องจ่ายเงินเลย คือ อะไรอย่าง ปรึก เงี้ย ษาแล้วยังไม่ได้ซื้อก็ได้ มีโครงการก็คุยกันได้ ไม่ใช่ปัญหา นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆพี่อ๋อกับกัสเนี่ยทำเทปนี้ไม่ได้ว่ามาขายของ ใช่ แต่เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเห็นแล้วว่าตอนนี้คนป่วยเริ่มเยอะ ใช่ นะคะผู้สูงอายุก็เริ่มเยอะ ใช่ แล้วเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เราก็ไม่อยากให้ไปเสียเงินเยอะๆ เพราะว่าถ้าจะสร้างบ้านหลังหนึ่งตอนนี้ ใช้เงินเยอะแล้ว มันก็บาน ด้วย แล้วจริงๆ ด้วยเศรษฐกิจอะเนาะแล้วใช้เวลานานความยุ่งยากก็เกิด ถ้าใช้วิธีเนี้ยง่ายกว่าที่สำคัญตอนนี้คนอยากทำธุรกิจพวกฟู้ดทรัคเยอะ พี่อ๋อก็อยากให้โอกาสทุกคนที่ว่าเวลาจะซื้ออย่างเนี้ยค่ะ มันไม่มีคนดูให้ ใช่ แล้วคนหลายๆคนก็ดูไม่เป็นถึงเวลาก็จะลำบาก ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ายิงนัดเดียวได้นกหลาย ๆ ตัวเลยสำหรับเทปนี้นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีพ่อแม่สูงอายุ หรือว่า มีคนป่วยที่ต้องดูแล แล้วก็หลายๆคนที่ออกจากงาน อาชีพเสริม แล้วอยากหาอาชีพเสริม อยากจะทำฟู้ดทรัคหรืออะไรอย่างนี้ แล้วพี่อ๋อถามหน่อยถ้าในฟู้ดทรัคใช้เวลานานแค่ไหน คุณทักเหรอครับ แล้วแต่ปะ คือเราต้องคุยก่อนว่าอยากได้รถอะไร ก็คือเดี๋ยวคุยรายละเอียดทีหลัง และอยากทำเอาไปทำอะไร อืม เพราะว่า แล้ว หนึ่งอ่ะ ประมาณ เราต้องดีไซน์เคาน์เตอร์ข้างในออกมา แล้ว เฉพาะ ระยะ สำห เว รับแต่ ลา ละชิ้น เนี่ยนานแค่ไหน ก็ประมาณถ้าเป็นรถเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-45 วันประมาณนั้นครับ ก็ประมาณ ก็ ไม่ ป ประ ระ มา มา ณ ณเดือน ประมาณ นิด บ้านนั่นแหละ ๆเพราะมันก็สามารถ follow up ติดตามมันได้ รถบ้านเนี่ยบอกได้เลยนะครับ เรามีอู่ซ่อมเฉพาะเลย ก็คือมีปัญหาชนอะไรพวกนี้ ก็ เรา คือ ก็ วันสต็อป รับ เซอร์ เข้า วิ มา ส ทำเสร็จเรียบร้อยเลย ดูแลหมด ครับผม นะ ตั้งแต่ตัวรถยันตัวบ้านเลย แม่เจ้ามึงพ่วงทุกอย่างเลย ครบก็เดี๋ยว โอเค ให้พี่แบงค์ฝากเพจหน่อยว่าจะติดตามไปสอบถามไปที่ไหนคืออะไร ได้ครับก็สำหรับเรียนคุณย่าน็อกดาวน์นะครับ1เพจนะครับในส่วนบ้านทรงไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดิร์นเป็นโรซี่เฮาส์นะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไป แล้วเบอ ให้ ร์โทรศัพท์ คือ ใช่ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0856656959 ครับ ก็สามารถโทรมาถามได้ไม่จำเป็นต้องซื้อหาก็ได้ ปรึกษาได้ครับ เออ ยินดีครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ใช่ เราให้คำปรึกษาได้ นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวเรานะคะพี่อ๋อก็อยากมอบนี้แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ใช่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดกรุณาไปติดตามที่ Facebook ใช่ค่ะ นะคะก็คืออ๋อ Diary นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีคอนเทนต์อยู่ในนั้นเยอะ ใช่ กว่าใน เรา YouTube มีไลฟ์บ้าง เรามีตอบคำถาม มีเล่นเกม มีแจกรางวัลด้วยบางที ใช่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะตรงนี้ หวังว่าเทปนี้ก็คงให้ประโยชน์อะไรกับทุกคนได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ